ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่มีกูรูหรือนักวิเคราะห์บอลต่างๆเนี่ยก็ออกมาวิเคราะห์บอลประมาณว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้เพราะว่าเอ็มบัปเป้นั้นก็เหลือเวลาที่จะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงเต็มทีแล้วนะครับตอนนี้และอีกอย่างคือว่าทางเรอัลมาดริดนั้นก็เลิกสนใจเอ็มบัปเป้เพราะว่าตอนนี้มาดริดให้ความสนใจกับคายฮาวเวิร์ดกองหน้าของเชลซีนะครับและก็มีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะทำให้เอ็มบัปเป้นั้นย้ายมาแมนยูไนเต็ดก็ได้นะครับปัจจัยแรกก็คือ 1. ถ้าเกิดย้ายมาใช่ไหมเอ็มบัปเป้อาจจะสร้างประวัติศาสตร์กับสโมสรแมนยูและแมนยูนั้นก็อาจจะมอบสถิติต่างๆให้เขานะครับแบบเป็นอารมณ์เหมือนโรนัลโดกับเบ็คแฮมอะไรประมาณนี้ครับ 2. ฐานแฟนบอลนะครับฐานแฟนบอลแมนยูก็มันเยอะอยู่แล้วนะครับเยอะทั่วโลกอยู่แล้วถ้าเอ็มบัปเป้ย้ายมาก็อาจจะเป็นดาวเด่นค้างฟ้าเหมือนโรนัลโดก็ได้นะครับ 3. ก็คือถ้าเกิดเอ็มบัปเป้มาเนี่ยก็จะมีการแย่งตำแหน่งดาวซันโวกับฮาแลนด์นะครับโอ้โหถ้าเกิดมาเนี่ยก็ดีนะเป็นอารมณ์สูสีกันเลยนะครับระหว่างเอ็มบัปเป้กับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งทั้ง2คนนี้ก็แน่นอนทุกคนก็รู้เลยว่าแต่ละคนนั้นอาจจะเป็นตัวแทนของเมสซี่หรืออาจจะเป็นตัวแทนของโรนัลโดในอนาคตก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากทีมทอล์กหรือเดอะการ์เดียนนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นได้เริ่มการเจรจาที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วครับแต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าทางอิตาเลวีครับเขาจะขายแฮร์รี่เคนให้กับสโมสรที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกนั้น100 ล้านปอนด์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมอื่นที่อยู่นอกเหนือจากพรีเมียร์ลีกเขาจะขายแฮร์รี่เคนในราคา80 ล้านปอนด์นะครับนี่ก็เป็นราคาหรือทางเลวี่นั้นเขาได้ตั้งไว้นะเป็น2มาตรฐานนะครับทางนี้นะครับแฮร์รี่เคนนั้นก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าเขาอยากอยู่ที่พรีเมียร์ลีกต่อครับเพื่อที่อยากจะทำลายสถิติของอารันชีเลอร์ครับและอีกอย่างคือว่าแฮร์รี่เคนนั้นไม่อยากไปเล่นให้กับลีกอื่นเพราะว่าตอนนี้เขามีลูกน้อยเขาอยากอยู่กับครอบครัวเขายังอยากอยู่ที่ลอนดอนนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแอนดี้เบิร์ตแฮมนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแมนเชสเตอร์ที่เพิ่งเดินทางไปมอบเสื้อให้กับสมเด็จพระสันตะปานะครับโดยเสื้อที่มอบนี้ก็เป็นเสื้อของมาร์ติเนสนะครับหมายเลข 6พร้อมกับลายเซ็นมาร์ติเนสอีกด้วยทางนี้นะครับสมเด็จพระสันตะปาก็ยังกล่าวชื่นชมอีกว่ามาร์ติเนสเนี่ยเป็นนักเตะคนโปรดของเขาเลยนะและตอนนี้เขารู้ว่ามาร์ติเนสนั้นได้รับอาการบาดเจ็บเขาก็ขออวยพรให้มาร์ติเนสนั้นหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วเพื่อที่จะมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์อีกด้วยนะครับโอ้โหแสดงว่ามาร์ติเนสเนี่ยเป็นนักเตะในดวงใจของใครได้หลายคนเลยครับตอนนี้ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ชอบมาร์ติเนสนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ได้ออกมาเขียนข่าวประมาณว่าดีแคนไลท์จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนเพราะว่าดีแคนไลท์นั้นได้ถูกจัดอันดับซึ่งอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสำหรับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้อีกด้วยเขาเป็นนักกีฬาที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีการจ่ายบอลที่แม่นยำนะครับทั้งนี้นะครับก็มีแนวโน้มว่าราคาของดีแคนไลท์จะสูงถึง150 ล้านปอนด์ถ้าเกิดราคามันสูงถึง150 ล้านปอนด์เกลเซอร์อาจจะไม่ยอมจ่ายในราคานี้ก็เป็นไปได้นะครับก็มาติดตามดูต่อไปว่าถ้าเกิดเจ้าของคนใหม่ที่จะมาเป็นเจ้าของแมนยูเนี่ยเขาจะยอมจ่ายในราคานี้ไหมหรือเขาจะหาซื้อนักเตะที่มันมีราคาที่น้อยแล้วก็คุ้มค่ามากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากฟุตบอลอินไซด์นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าหนูกลาเบียเวกานะครับมิดฟิลด์ของเซลตาบีโก้วัย20 ปีซึ่งก่อนหน้านี้นั้นมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดแล้วก็มีข่าวกับเรอัลมาดริดนะครับและตอนนี้เจ้าหนูคนนี้ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งค่าฉีกสัญญาของเจ้าหนูคนนี้ก็อยู่ที่ราคา40 ล้านยูโรนะครับและก็ทางเรอัลมาดริดนั้นพร้อมที่จะฉีกสัญญาเจ้าหนูคนนี้แต่จะขอจ่ายเป็นรายงวดไปนะครับไม่จ่ายทีเดียวนะซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าหนูคนนี้เลือกไปเรอัลมาดริดแล้วแน่นอนว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นก็ต้องเลือกหามิดฟิลด์คนใหม่นะครับซึ่งมิดฟิลด์คนใหม่ที่ทางแมนยูไนเต็ดได้มองไว้ก็คือ1ดีแคนไลท์2อเล็กตวนเซเบ3จูดเบลลิงแฮมและ4ก็คือแฟรงกี้เดยองนะครับโอ้แต่ละคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างมากเลยครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นนะครับต้องมารอดูต่อไปว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทางเทนฮากจะหาใครมาแทนตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฮันนิบาลเมบบี้นะครับกองกลางชาวตูนิเซียวัย20 ปีที่ถูกส่งยืมตัวไปทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับและตอนนี้นะครับซัมเมอร์นี้เขาจะกลับมาแมนยูนะครับแต่การที่จะกลับมาเนี่ยเขาก็อยากให้เทนฮากการันตีว่าถ้าเกิดเขากลับมาแล้วเขาจะติดทีมชุดใหญ่
หรืออาจจะเป็นตัวจริงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการที่จะเป็นตามที่เขาขอได้นะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเอริก เทนฮากว่าจะตัดสินใจยังไงในช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะว่าฮันนิบาล เบบี้นั้นตอนไปอยู่เบอร์มิงแฮมซิตี้ก็รักษาฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ยังมีอายุน้อยประสบการณ์น้อยนะครับก็ต้องค่อยๆขุนกันไปนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเทนฮากว่าจะเอายังไงถ้าเกิดเขากลับมาถ้าเกิดให้เขาอยู่ต่อก็ต้องพัฒนาเขาให้ดีหรือถ้าไม่ให้อยู่ต่อก็พร้อมที่จะขายออกประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสัน เมาท์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษที่อยู่เชลซีตั้งแต่อายุ6 ขวบนะครับซึ่งตอนนี้ทางเมสัน เมาท์นั้นกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีนะครับพอเหลือสัญญาแค่12 เดือนเองทั้งนี้นะครับเมสัน เมาท์ก็ยังมีข่าวกับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ดนะครับที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับเขานะครับมีรายงานออกมาว่าทางโบลี่นั้นท็อดโบลี่นะครับก็จะเข้าไปคุยกับเมสัน เมาท์โดยที่จะเพิ่มเงินเดือนให้เมสัน เมาท์นะครับเพื่อโน้มน้าวใจให้เมสัน เมาท์นั้นอยู่ทีมเชลซีต่อนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าเมสัน เมาท์ไม่ได้อยู่กับเชลซีต่อเมสัน เมาท์ก็ต้องย้ายไปทีมใดทีมหนึ่งที่ย้ายไปอยู่กับทีมนั้นแล้วต้องได้แชมป์อะไรสักอย่างติดไม้ติดมือมานั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเบนจาคอบที่พูดเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไว้ว่าตอนนี้ทางเกลเซอร์นั้นมีตัวเลือกมากมายและเขาพยายามหาคนที่จะมาร่วมลงทุนด้วยเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูต่อไปแต่อีกประการหนึ่งก็คือถ้าหากว่าท่านชีคกับเซอร์จิมยื่นข้อเสนอหรือเม็ดเงินที่เกลเซอร์ต้องการเกลเซอร์ก็พร้อมที่จะขายสโมสรแมนยูแบบเต็ม 100% แบบเต็มรูปแบบถ้าหากว่าเกลเซอร์ยังจะอยากเป็นเจ้าของแมนยูต่อไปเกลเซอร์ก็จะโดนกลุ่มแฟนบอลประท้วงหนักขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวจากเบนจาคอบผู้สื่อข่าวสำนักงานข่าวเดอะแอตแลนติกนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวิกเตอร์ โอซิมเฮนนะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดทางปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ทางเชลซีนั้นให้ความสนใจนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าทางเชลซีนั้นหมดโอกาสแล้วที่จะเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนเพราะว่ามีปัญหาทางการเงินนะครับถ้าใช้เงินเยอะมันก็จะผิดกฎการเงินนะครับทั้งนี้นะครับแมนยูก็เหลือคู่แข่งแค่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าค่าตัวของโอซิมเฮนมันสูงเกินไปนะครับถ้าหากว่าแมนยูจ่ายไม่พอเนี่ยปารีสก็พร้อมที่จะจ่ายเงินปาดหน้าแมนยูไปนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าหากว่าโอซิมเฮนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาแมนยูได้แมนยูก็มีตัวเลือกสำรองก็คืออีวานโทนี่ครับกองหน้าของเบนฟอร์ดนะครับที่ทางแมนยูจับตามองอยู่ตอนนี้แต่ประเด็นก็คือว่าแมนยูก็กลัวพฤติกรรมของอีวานโทนี่ในเรื่องกรณีการติดพนันครับตอนนี้อีวานโทนี่ก็ยังโดนคดีสอบสวนเรื่องการเล่นพนันบอลอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมารอดูกันต่อไว้ว่าในซัมเมอร์นี้ทางแมนยูจะได้ใครมาเป็นกองหน้านะครับต่อมานะครับก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเหล่าสาวกปีศาจแดงก็ได้นะครับเพราะว่าวาลานั้นอาจจะกลับมาช่วยทีมได้ในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับนะครับล่าสุดนะครับอเล็กคุกนักข่าวจากทอล์กสปอร์ตก็ได้ออกมาทวิตเตอร์ว่าเอริก เทนฮากเพิ่งบอกกับเขาไปว่าวาลานั้นจะกลับมาลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับเพราะอาการบาดเจ็บเนี่ยกำลังดีขึ้นนะครับทั้งนี้นะครับตามรายงานก่อนหน้านี้ก็ระบุว่าผลสแกนของวาลานั้นทำให้เขาต้องพักฟื้น6 สัปดาห์เลยนะครับซึ่งหมายความว่าวาลานั้นอาจจะไม่ได้เล่นหรือปิดเทอมไปเลยนะครับไม่ได้เล่นจบซีซั่นนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมารอดูกันว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้จะกลับมาช่วยปีศาจแดงได้หรือไม่ในศึก FA ครับวันที่3 มิถุนายนนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่ แม็กไวร์นะครับที่ตอนนี้ทางด้านแมนยูไนเต็ดนั้นอยากจะขายให้ยูเวนตุสนะครับแต่ยูเวนตุสไม่ซื้อยูเวนตุสก็เลยหาทางออกแบบว่าอยากจะเซ็นสัญญาแบบยืมตัวกับแฮร์รี่ แม็กไวร์ในช่วงซัมเมอร์นะครับทางนี้นะครับสาเหตุที่ยูเวนตุสไม่ซื้อก็เพราะว่าแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการค่าธรรมเนียมสูงเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งมันดูไม่ make sense กับฟอร์มที่แฮร์รี่ แม็กไวร์แสดงออกมาตอนนี้เนาะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าฟอร์มของแฮร์รี่ แม็กไวร์นั้นมันเป็นยังไงนะครับก็รอดูต่อไปว่าอนาคตของแม็กไวร์เนี่ยจะจบลงยังไงครับ
ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคริสตัลพาเลตนะครับที่สนใจดึงตัวอารอนวานบิสก้ากลับไปร่วมทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตอนนี้อารอนวานบิสก้าเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดอีก1ปีหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็จะมีออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปีถ้าหากคริสตัลพาเลตอยากจะดึงตัวอารอนวานบิสก้ากลับไปร่วมทัพก็ต้องเสียค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ